งกันเอ่ยเราเดินไปเรื่อยๆค่ะที่แห่งนี้เป็นที่ที่เราไม่เคยมาแต่เราก็ต้องเรียนรู้มันด้วยตัวเองดูถนนข้างหน้าสิคะมีแต่ต้นไม้ค่ะบนท้องถนนที่เงียบสงบแห่งนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่สังฆสถานทะเลธรรมกันค่ะพริวก็ได้เดินออกมาหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองที่นี่มีลำธารน้ำแห่งหนึ่งซึ่งพริวก็ได้เดินมากับน้องแจ๋วค่ะเราก็เดินมาเจอลำธารน้ำที่มีสะพานข้ามเล็กๆนะคะจุดๆนี้พริวก็อยากจะรู้ว่าต้นน้ำแห่งชีวิตนั้นมันมาจากที่ใดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะดูสิคะเขตอะไรก็ไม่รู้ป้ายไม่มีป้ายแห่งความว่างเปล่าค่ะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะก็เป็นแม่น้ำสักค่ะเพลิปก็ลื่นลงมาเรียบร้อยค่ะแบบไม่รู้จะพูดยังไงคนนี้เขาก็ไม่ยอมลงมาไม่กล้าลงเลยค่ะท่านผู้ชมคือว่าตอนนี้นะคะเพลิปก็ลื่นตกลงมาค่ะเปื้อนไปหมดเลยเจ็บเท้ามากเลยอ่ะตรงนี้นะคะเราก็ขึ้นมาเราเรียบร้อยค่ะเราก็เป็นสองนักท่องเที่ยวกันนะคะเราก็ไปบุกเบิกกันมา2 คนไปค่ะไปหาที่ซักผ้ากันเขาหนีไปซักผ้าก่อนเพลิวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ปิ่นบ๊ายบายค่ะพี่ลิวก็มาพบลำธารณจุดนี้นะคะก็จะมีสะพานข้ามเข้ามาจนถึงสังฆสถานทะเลธรรมค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าบริเวณนี้เป็นยังไงเป็นลำธารน้ำสายอะไรเดี๋ยวเราต้องไปค้นหากันเราไปดูกันค่ะคุณตาคะแม่น้ำสายนี้มาจากน้ำตกละจ้องอ๋อแล้วน้ำตกตรงนี้ค่ะมีความสำคัญยังไงอะคะเป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วมันยาวไปถึงไหนล่ะคะไปลงทะเลเลยแล้วหมู่บ้านอะไรที่มีการติดต่อเชื่อมโยงกับแม่น้ำนี้อยู่ใกล้ๆหรือเปล่าหมู่บ้านบนขันนี่แหละหลายหมู่บ้านทางโน้นก็หมู่บ้านตำบลนายงใต้ตำบลบ้านโพอยู่ใกล้สายน้ำทั้งนั้นค่ะแล้วคุณตารู้จักที่นี่ได้ยังไงคะทะเลธรรมเพราะว่าคุณตาอยู่ใกล้ๆนี้เองเพราะว่าคุณตาเดินไปตามหาก็เดินเข้าตามนี้แล้วรู้จักกันมา20 กว่าปีแล้วด้วย20 กว่าปีแล้วนั่นแหละที่นี่ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เพลิวได้ไปคุยกับคุณลุงยุทธนะคะคุณลุงเขาก็บอกว่าแม่น้ำต้นนี้มาจากน้ำตกเขาช่องค่ะซึ่งแม่น้ำสายนี้นะคะก็มีความสำคัญต่อชีวิตของที่นี่มากเลยค่ะคือชาวนาที่นี่นะคะเขาก็ใช้น้ำจากตรงนี้ละค่ะมาทำการทำนาและบริเวณสังฆสถานทะเลธรรมนะคะก็เคยเป็นนามาก่อนนะคะ
คุณลุงเขาบอกว่าคุณลุงอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วเพลิวก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะที่ได้คุยกับคุณลุงขอบคุณมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะตามหาบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ก็หาเขาไม่เจออะเราจะไปสัมภาษณ์ใครก็ไม่รู้อะ ก็ไม่ ช่ว รู้ ย เหมือน หา กัน เขาหน่อยเหนื่อยแล้วเดินรอบชุมชนมา3 รอบแล้วนะเดินตามหาชาวชุมชนตัวจริงค่ะว่า งานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วประวัติของชุมชนเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยอะหาใครก็บอกว่าไม่ใช่ชาวชุมชนมาจากนั่นมาจากนี่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะไปสัมภาษณ์ใคร ก็คืออย่างนี้นะคะ คือในช่วงงานนี้จะมีแบบคนมาจากต่างภูฐานมาเยอะมาก แล้วคนในชุมชนเขาอาจจะไปช่วยงานในจุดต่างๆ แล้วก็ตามหาไม่เจออะใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับสถานที่ที่นี่เท่าไหร่อะค่ะ ช่วยบอกทีว่าจะไปตามหาที่ไหนมาทางนี้ ถามว่ายังไง หนูไม่เคยมางานนี้เลยค่ะ มา ก็อยาง าก นนี้ ถามว่าความสำคัญของงาน อ๋อ ระดับพาราระดั เอา บ คนใหม่ดีกว่าเนาะเอาคนใหม่ดีกว่า เพราะว่านี่เป็นคนทำแต่งานเลยไม่ค่อยรู้จะคิดมาสัมภาษณ์ในครัวทุกทีอาจจะเป็นงานของงานประดาภาพของภาคใต้ที่จะรวมสมาชิกของพรรคมาประชุมแต่เนื่องจากว่าปีนี้เขาไม่จัดงานการเมืองใช่ไหมเราก็เลยเปลี่ยนเป็นว่างานเลยนะในบุญนิยม เพื่อไออุ่น ไอ้บุญนิยม ก็คือการพบญาติของพวกเราแหละ